วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุทธและดิสคูชี่กันอีกแล้วก็มาใส่ชุดนอนกันอีกแล้วนะครับก็ทำต่อคลิปเมื่อกี้เลยนะคะก็คลิปนี้ก็จะมารับคำท้าอีกแล้วนะคะเป็นจากช่องพิมพ์ Dairy Tube นะที่ท้ามานะคะก็จะเป็น Oli Squishy Cat นั่นเองคืออันนี้พิมพ์คิดเองนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะช่องพิมพ์ไปให้ช่องพิมพ์นะคะก็พิมพ์มีหลายช่องมากๆเลยนะคะก็ช่องแรกเป็นพิมพ์ Dairy Tube นะคะช่องที่สองเป็นอะไร Deco Tube ช่องที่สามเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องพิมพ์ตรงนี้เลยพิมพ์ Dairy Tube หรือว่าอาจจะทิ้งไว้ตรงนี้ก็แท็กที่พิมพ์มานั้นก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Oli Squishy Cat ช่องที่3ของพิมพ์เป็น Oli Candy ค่ะพิมพ์ Oli Candy นี่คือแท็กที่พิมพ์มานะก็ข้อแรกนะคะ Squishy ที่หน้าตาเหมือนเราจะเอาเป็นชิ้นนี้เลยนะก็เพราะว่าหน้าตาเหมือนเรานะคะอาจจะได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันยิ้มอยู่นะคะก็เลยเอานี้นะความจริงเดี๋ยวถ้าเอาน่ารักกว่านี้แบบก็จะมีคนมาแบบชมตัวเองเราไม่ค่อยชอบให้ใครด่าชิ้นเดี๋ยวเราไปข้อที่2เลยข้อที่2นะคะสกูชี่ที่แบลๆเดี๋ยวคิดเลยค่ะก็สกูชี่ที่แบลๆนะก็มีหลายอย่างขอเลือกมาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะสรุปจริงๆไม่ได้สรุปกระสุนนะก็ออกมาเลยแล้วข้อที่3กันเลยค่ะข้อที่3นะคะก็คือ Squishy อาหารที่ชอบเลยก็ Squishy อาหารที่ชอบนะคะก็จะเป็นยังไงเป็นขนมปังนะคือเราชอบกินขนมปังที่สอดไส้อะค่ะจะเป็นพวกไส้ครีมไส้ส่วนไส้วานิลลานะคะชอบสมมติว่ามันสอดไส้ไปดูข้อที่4เลยค่ะชิ้นที่4นะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่ได้มาล่าสุดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสกูชี่ที่ชิ้นได้มาล่าสุดก็จะมี2ชิ้นได้มาพร้อมกันนะคะก็จะเป็นบันไดโซะเลยนะเป็นชิ้นที่ได้มาล่าสุดเลยนะคะก็ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลยนะหน้านี้นะชิ้นที่2ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะก็ข้อที่5หรือข้อที่5กันเลยค่ะก็ข้อที่5นะคะก็จะเป็นท้าต่อ2คนนะคะก็คนแรกที่เราจะท้านะคะก็จะเป็นช่อง Lovely Squishy นั่นเองเดี๋ยวเราจะท้าลิงก์ไว้ให้ค่ะก็เราจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้ช่อง Lovely Squishy นะคะช่องแรกที่เราท้านะนี่เลยนะเดี๋ยวได้เลยนะคะในช่องที่2ที่เราท้าเลยให้ท้าต่อ2ช่องนะค่ะช่องที่2ก็จะเป็นช่องชมชิม Lovely Tube นะคะก็จะนี่เลยคือเราจะทำเป็นโคลาบี้เลยแต่ว่าเป็นโคลาบี้เรื่องสะสมสกูชี่นี่เลยนะคะชมชิม Lovely Tube ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย